เตรียมใจรับมือภัยธรรมชาติงานแต่งงานหมู่36คู่ในอินเดียต้องวุ่นวายเมื่อพายุทรายลูกใหญ่โหมกระหน่ำทำลายทุกสิ่งเผยนาทีระทึกวาวสาววิ่งหนีตายกันจ้าละวันสถานการณ์เลวร้ายลงเมื่อมีผู้บาดเจ็บจากโครงสร้างที่พังถล่มแต่ท่ามกลางความโกลาหลรัฐมนตรียังคงเดินทางมามอบคำอวยพรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเหตุการณ์นี้ย้ำเตือนถึงสภาพอากาศสุดขั้วที่คาดเดาไม่ได้แล้วคุณเคยเจอสถานการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ไหมร่วมแชร์ประสบการณ์ของคุณกัน